โอเคครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพามาเปลี่ยนสีท้องฟ้ากันนะครับนี่แบบนี้เลยเห็นไหมง่ายๆด้วยโปรแกรม Photoshop 2021ครับนี่ตัวนี้เลยโอเคมาเริ่มกันเลยเข้าไปที่ Photoshop ครับที่ตัวโปรแกรม Photoshop นี้สามารถโหลดใน Google ได้นะครับพิมพ์ไปเลย Adobe Photoshopโอเคพอมาหน้านี้แล้วนะครับกด Open ครับแล้วเลือกรูปที่เราจะเปลี่ยนท้องฟ้านะเลือกรูปนี้โอเคปึ๊บโอเคมาแล้วโอ้รูปนี้นี่สวยโอเคเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูก่อนเสร็จปุ๊บเราไปที่ Edit นะครับไปที่ Skyแล้วรอสักครู่นะครับเดี๋ยวตรงนี้มันจะตัดคัทของมันเองง่ายแสนง่ายเมื่อก่อนต้องมาตัดต้องมาอะไรเยอะแยะโอ้ผมทำไม่เป็นครับโอ้อันนี้มันเกิดมาสำหรับผมเวอร์ชันนี้สำหรับคนที่แบบว่าคลิกเดียวอ่ะจบอ่ะเราก็เลือกได้สำหรับท้องฟ้าแบบไหนแน่แบบโคตรเลยปั๊บโอเคพอเราเลือกเสร็จปุ๊บกดโอเคกดเซฟไปเลยเข้าไปที่ไฟล์แล้วก็ export เลือกที่ save for wave นะครับเลือกเป็น JPEG นะอันนี้เป็น maximum quality นี่ 100% เลย100ไปเลยแล้วก็กดเซฟนะครับปั๊บถามว่าจะเอาไว้ไหนโอเคก็ตั้งชื่อก่อน222โอ้ย222เป็นแบบวันนี้โอเคกดเซฟปั๊บปุ๊บเราปิดไปก่อนมาดูนะครับตัวที่เราแก้ไขไปแล้วแปดใช่ไหมบุ๊บโอ้โหสวยไหมทุกคนเนี่ยของเดิมนะนี่ง่ายๆแค่คลิกเดียวโอเคครับจบ